้นะครับเป็นปีที่ทุกคนเนี่ยเหนื่อยกันมานะครับก็อยากจะบอกว่าปีหน้าเนี่ยถ้าเรามองถึงอนาคตแล้วเราก็อยากจะฝากว่าปีหน้าเนี่ยขอให้ทำให้ดีกว่าปีนี้ที่ผ่านมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสุขยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นและก็ทิ้งอดีตไปซะเริ่มต้นใหม่เราเริ่มต้นได้ทุกเวลาครับผมงั้นขอให้มีความสุขในปีใหม่นี้นะครับขอทุกคนไม่ต้องร่ำรวยครับถ้าทำแล้วมันจะร่ำรวยเองครับผม